มาลดีฟพายุเข้าลมแรงมากจนบ้านเขย่าบ้านบนน้ำจะถล่มไหมควรกลัวไหมช่วงนั้นที่ปอไปมาลดีฟมาก็มีพายุเข้าพอดีนะคะซึ่งทางครอบครัวปอก็มีสอบถามทางโรงแรมมาว่ามีความเสี่ยงไหมเพราะทั้งคืนที่พายุเข้าคือบ้านเขย่าแรงมากซึ่งเขาก็บอกนะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าทางโรงแรมมีการเอนจิเนียร์มาอย่างดีทางทีมเอนจิเนียร์เขาได้ศึกษา climate change ที่มาลดีฟมาตลอดซึ่งสภาพอากาศของมาลดีฟในแต่ละเกาะก็ต่างกันไปค่ะและเขามีการเตือนแจ้งภัยอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้า worst case scenario คือมีสึนามิจริงๆเขาก็ได้ดีไซน์ให้ structure ของตัวบ้านลอยออกมาซึ่งบ้านจะไม่ถล่มลงมาและมอบ safety ให้กับแขกมากที่สุดค่ะอย่างไรก็ตามทีม staff ที่นี่เขาคอยดูแลเราอยู่24 ชั่วโมงเลยเป็นทีมมาตรฐานระดับโลกเลยไม่กังวลเลยค่ะ